สวัสดีค่ะวันนี้มาเขียนโปรแกรมนะคะ เกี่ยวกับการแจ้งเตือนอัคคีภัยค่ะนี่นะคะก็จะเป็นรูปร่างของ Arduino อันนี้ก็คือเลข7ต่อจาก LED ตรงนี้นะคะแล้วก็6ตรงนี้แล้วก็อันนี้นะคะก็ต่อมาตรงนี้แล้ว4ก็มาตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะต่อมาที่สาย5โวลต์นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะต่อมาที่นี้ตรงนี้เหมือนกันค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เชื่อมให้มันเป็นลบแล้วก็จะได้โค้ดตามนี้นะคะแล้วก็ลองมารันดูไม่ใช่ค่ะก็จะมีเสียงนะคะแจ้งเตือนจบแล้วค่ะ